ก็สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ต่อจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการใช้ remove attribute นะครับเดี๋ยวผมเปิดเอกสารกันมาก่อนปึ๊บ remove attribute นะครับตัวนี้ remove attribute remove แล้วก็ a ตัวใหญ่ tcr นะครับตัวนี้ชื่อก็บอกตรงๆนะครับว่าเป็นการลบ attribute นะครับก็เอกสารเมื่อกี้นะครับสามารถเข้าดูได้ในweb.jquery.com นะครับอยู่ในหมวดของ documentation นะครับซึ่งใครที่อยากไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์หลักอย่างเป็นทางการของ jquery ได้นะครับก็สำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมจะลองใช้คำสั่ง remove attr ให้ดูนะครับสำหรับ tag image นะครับโอเคผมจะเขียนมาใหม่อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ select png นะครับ remove attr จะ remove อะไรครับผมจะ remove alt นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ1 2 3ก็จะหายไปนะครับซึ่งรูปเนี่ยก็จะไม่ขึ้นอยู่แล้วทึบมีอะไรผิดครับมีอะไรผิดไหมตึ๊บผิดครับผิดตัวนี้รู้สึกว่าผมจะลืมใส่ดอทนะครับรีบไปหน่อย ผมไม่ว่ากันนะครับตึ๊บเห็นไหมครับหายไปแล้วตัวนี้ก็หายด้วยนะครับหายตอนรันไทม์ซึ่งซอร์สโค้ดเนี่ยยังมีอยู่นะครับเห็นไหมซอร์สโค้ด ALT เนี่ยยังอยู่แต่ว่าดูในขณะรันไทม์ในไฟบัคเนี่ยหายไปแล้วนะครับซึ่งการแสดงผลตรงนี้ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการ remove attribute ประโยชน์นะครับก็เช่น สมมุติว่าเรามีบาง element นะครับที่เราต้องการจะซ่อนหรือต้องการจะโชว์หรือต้องการทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับคลาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เราต้องการ remove attribute นะครับที่เราเจาะจงก็ไปสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวโอเคครับเดี๋ยวก็พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ